าราเป็นวัดที่มีตำนานเรื่องราวเกี่ยวพันผูกพันมากับตำนานขององค์พระบรมเจดีย์ตั้งแต่เริ่มแรกซึ่งมีตำนานเรื่องเล่าสืบขานกันว่าเรื่องของพญากงพญาพานซึ่งเป็นตำนานแต่เก่าก่อนที่พญากงพญาพานมีการฆ่ากันแล้วลูกฆ่าพ่อจนความรู้สึกเสียใจได้ทำปิตุฆาตกรรมอันหนักเขาพยายามหาทางที่จะแก้กรรมนั้นก็เริ่มด้วยการประชุมภิกษุสงฆ์นิมนต์พระมหาเถระมาประชุมปรึกษาหารือทำยังไงให้แก้กรรมนั้นได้สถานที่ที่ประชุมนั้นเนี่ยแต่เดิมนั้นจะเล่ากันว่าถ้ำปรึกษาเชื่อกันว่าสถานที่ตรงนี้แต่เก่าก่อนเรียกว่าถ้ำปรึกษาซึ่งเกี่ยวพันกับพระบรมเจดีย์เมื่อมีการปรึกษาหารือกันแล้วจะสร้างองค์พระบรมเจดีย์เพื่อเป็นการล้างกรรมที่ได้สร้างการฆ่าพ่อมาก่อนในสมัยของพญากงพญาพานเมื่อมีการประชุมนะทำนี้แล้วก็ได้สร้างศาลาขึ้นจึงมีคำเพี้ยนกันมาตลอดว่าธรรมศาลาจากถ้ำปรึกษาไปเป็นธรรมศาลามีเชื่อกันว่าเป็นที่ตั้งของศาสนามาตั้งแต่ยุคนั้นเป็นต้นมานี่คือเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตำนานที่การสร้างองค์พระบรมเจดีย์แล้วความที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันที่สามารถพิสูจน์ทราบของความเป็นวัดธรรมศาลาได้ในนิราศพระปฐมของสุนทรภู่ครั้งที่ท่านมาองค์พระบรมเจดีย์ท่านก็ได้กล่าวถึงธรรมศาลาไว้ว่าถึงบ้านธรรมศาลาริมท่าน้ำเป็นโรงธรรมสภาแต่ปางหลังเดชะคุณทำคุณกรุณังเป็นที่ตั้งศาสนาให้ถาวรทำให้เชื่อได้ว่าวัดธรรมศาลาของเราอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงแม้แต่รัตนโกสินทร์ก็มีวัดธรรมศาลาตั้งอยู่นี้แล้วรวมถึงแผนผังเมืองโบราณนครปฐมเราจะเห็นภาพวัดธรรมศาลาปรากฏขึ้นอยู่ณสถานที่แห่งนี้แต่เก่าก่อนเลยเนี่ยแต่เก่าก่อนมาเนี่ยเอาสมัยหลวงพี่เป็นเด็กๆเนาะสมัยก่อนรูปลักษณ์เขาจะไม่เป็นอย่างนี้เขาจะเหมือนกับเนินดินเป็นมอดินขึ้นมาแล้วก็มีต้นไม้ปกคลุมคนโบราณธรรมศาลาเนี่ยเชื่อกันว่านี่คือถ้ำปรึกษาจากตำนานที่เกี่ยวเนื่องที่เล่าเมื่อสักครู่นี้เป็นถ้ำที่เคยมานั่งปรึกษากันในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการฆ่าพ่อมีการเล่ากันเสมอว่าเนี่ยเป็นถ้ำใต้ล่างเนี่ยเป็นถ้ำแล้วก็มีช่องเข้าไปมุดเข้าไปในนั้นคนโบราณเล่าให้ฟังกันว่าเชื่อกันว่าถ้ำเนี้ยสามารถเดินไปที่โคกพระเจดีย์ได้นะเดินไปดอนเนียหอมได้นะเดินไปทุ่งพระเมรุได้มีความเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันมาตลอดเรามีความเชื่อกันอย่างนั้นมาตลอดว่าเป็นถ้ำจนมายุคหลังพี่บวชแล้วแหละนะครับกรมศิลปากรเริ่มลงสำรวจพื้นที่ครั้งแรกก็มีการเปิดพื้นที่ด้านบนนะครับเปิดพื้นที่ด้านบนก็พบว่าไม่ได้เป็นถ้ำแต่เป็นเนินเจดีย์เป็นเนินเจดีย์โบราณครั้งนั้นเปิดครั้งแรกก็ได้วัตถุโบราณไปเป็นลักษณะงานปูนปั้นยุคสมัยธรวดีตอนต้นก็ไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินครปฐมที่องค์พระบรมเจดีย์และมาปี 2564 กรมศิลปากรก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งการเปิดก็ทำให้เปิดให้เห็นสภาพด้านข้างทั้งหมดตรงนี้ทำให้พบว่าโบราณสถานนี้เป็นเจดีย์ไม่ได้เป็นถ้ำตามความเชื่อโบราณที่เขาเชื่อกันมาแต่เก่าก่อนเป็นเจดีย์ในยุคธรวดีตอนต้นถามว่ากรมศิลปากรให้ข้อมูลกับเราอย่างไรก็คือให้ข้อมูลจากลายปูนปั้นซึ่งเป็นลายลูกแก้วแล้วก็เป็นลายตรงหัวเสาทั้งหลายเนี่ยเป็นศิลปะสมัยยุคธรวดีตอนต้นแล้วก็มีการสร้างทับซ้อนถ้าเราสังเกตกันเราเห็นโบราณสถานชิ้นนี้แล้วเราเห็นว่ามุมด้านล่างแต่พอมุมชั้นบนเนี่ยกลับไม่ตรงกันไม่เป็นแนวเดียวกันได้สอบถามกับกรมศิลปากรเกิดจากในยุคของธรวดีตอนต้นเนี่ยหลังจากที่เจดีย์ถูกทิ้งร้างมีการยุคธรวดีตอนปลายขึ้นมาก็มีการสร้างขึ้นมาทับซ้อนขึ้นไปแล้วก็เป็นอยุธยาตอนปลายที่การซับซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเจดีย์อันนี้จึงมีลักษณะของการก่อสร้างในการเจดีย์ร่วมสมัยทั้งยุทธวาต้นทวากลางแล้วก็อยุธยาด้วยนี่คือเรื่องของโบราณสถานในส่วนของวัดธรรมศาลาของเราปัจจุบันก็ขึ้นทะเบียนกรมศิลปากรเรียบร้อยแล้วจริงๆตัวประวัติความเป็นมานะครับทั้งในส่วนของดอนยายหอมเนี่ยแล้วก็ธรรมศาลาเนี่ยต้องบอกว่า2ที่นี้นะครับได้ชื่อมาจากตัวตำนานในท้องถิ่นของทางนครปฐมนะครับเขาเรียกว่าตำนานพญากงพญาพานนะครับที่ก็จะกล่าวถึงกษัตริย์องค์หนึ่งที่พญากงนะครับมีโอรสชื่อพญาพานแต่สุดท้ายเนี่ยเนื่องจากว่าตัวพญากงเนี่ยนะครับผู้เป็นพระบิดาเนี่ยก็เหมือนแบบได้รับคำทำนายว่าพญาพานผู้เป็นลูกเนี่ยจะมาสังหารนะครับก็เลยเหมือนพยายามเอาพญาพานเนี่ยไปสังหารตอนเป็นทารกยังทรงพระเยาว์อยู่
แต่ว่าในส่วนก็มีเหมือนกับมีคนรับไปเลี้ยงในเนื้อเรื่องก็จะบอกมีคนรับไปเลี้ยงคือยายหอมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ในส่วนสุดท้ายเนี่ยพญาพานกลับมาสังหารพญากงได้นะครับก็มาทราบทีหลังว่านั่นน่ะคือบิดาของตนนะครับก็เลยเหมือนกับสร้างวัดอันหนึ่งชื่อว่าวัดธรรมศาลานะครับขึ้นมาเพื่อเป็นเหมือนกับอุทิศส่วนกุศลให้กับพญากงอันนี้ตำนานเขาเล่าแบบนี้นะครับส่วนดอนยายหอมเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเขาว่าเป็นยายที่เหมือนเลี้ยงดูพญาพานตั้งแต่เด็กเนี่ยจนโตนะครับก็สุดท้ายเนี่ยตัวยายหอมเองเนี่ยก็ถูกพญาพานเนี่ยสังหารด้วยเหมือนกันนะครับก็มีการเหมือนสร้างเป็นเจดีย์อุทิศเอาไว้ตัวตำนานเนี่ยเล่าแบบนี้นะครับซึ่งกำลังจะสื่อว่าตำนานที่เขาผูกขึ้นมาเหล่านี้มันคือการอธิบายในส่วนของที่มาของเจดีย์เหล่านี้นะครับว่าคือมันมีมาก่อนอยู่แล้วแต่คนรุ่นหลังเนี่ยก็มาผูกตำนานแต่งนิทานเอาไว้นะครับเพื่อเหมือนบอกเล่าที่มานะครับซึ่งถามว่าพญาพานเนี่ยนะครับเขาลางเนี่ยมันน่าจะแผลมาจากเรื่องอะไรจริงๆแล้วเข้าใจว่าน่าจะแผลมาจากเรื่องของในส่วนของชื่อของเทวรูปชื่อของเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับคติของทวารวดีด้วยนะครับก็คือพระกิษณะพระพานอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้เป็นต้นครับในส่วนว่าธรรมศาลาเนี่ยนะครับก็มีการขุดแต่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคงมีการขุดแต่งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าที่ชัดๆเลยเนี่ยคือการดำเนินงานของคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับก็มีการลงพื้นที่นะครับในพื้นที่รอบๆโบราณสถานวัดธรรมศาลาเนี่ยเมื่อปี 2553 นะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีการขุดพบในส่วนที่เป็นภาชนะดินเผาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้งแบบที่เป็นแบบภาชนะแบบพิมายดำนะครับก็หมายถึงภาชนะที่มีการการขัดผิวให้มันนะครับและภาชนะมีสีดำก็เลยเรียกว่าเป็นศัพท์เทคนิคอันนึงที่เราพิมายดำเนี่ยก็พบด้วยนะครับมีการพบภาชนะดินเผาอื่นๆด้วยนะครับแต่ในส่วนของวัดธรรมศาลาเองเนี่ยก็มีการพบในส่วนงานปูนปั้นนะครับแล้วก็ตัววัดธรรมศาลาเนี่ยก็เป็นลักษณะเท่าที่หลงเหลืออยู่ก็คือฐานเจดีย์ในสมัยทวารวดีนะครับแต่สิ่งน่าสนใจก็คือว่าที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครเนี่ยเราเก็บรักษาในส่วนของประติมากรรมชิ้นหนึ่งก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับที่มีประวัติว่าขุดพบที่วัดธรรมศาลานะครับแล้วก็เป็นของหลวงพระราชทานมาแสดงว่าน่าจะขุดพบก่อนช่วงรัชกาลที่7ซะอีกนะครับแล้วก็มีการพระราชทานมาในคราวที่ทำการเปิดพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครเมื่อปี 2469 โดยประมาณนะครับนี่เป็นต้นนะครับสถาปัตยกรรมนะครับวัดธรรมศาลานะครับจริงๆแล้วคล้ายๆกับกลุ่มเจดีย์ทวารวดีที่พบในนครปฐมโดยทั่วไปเลยคือเป็นผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีการยกเกศหรือการยกในส่วนของที่เป็นด้านข้างของตัวเจดีย์เนี่ยนะครับออกมายื่นออกมาด้วยนะครับมีการเจาะในส่วนของฐานเนี่ยก็จะมีการเจาะช่องสี่เหลี่ยมซึ่งศัพท์เทคนิคก็คือการเจาะช่องท้องไม้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเอกลักษณ์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ที่นครปฐมที่เดียวนะครับแต่ว่าที่ราชบุรีเองนะครับเพชรบุรีนะครับในส่วนของสีเทพเองเนี่ยก็มีการทำลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ด้วยนะครับที่เป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็มีการยกเกศเจาะช่องท้องไม้อย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยรูปแบบเนี่ยก็เป็นรูปแบบที่เราพบได้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับธรรมจักรนะครับที่พบได้ค่อนข้างแพร่หลายโดยเฉพาะที่นครปฐมเนี่ยพบธรรมจักรมากกว่า30ชิ้นนะครับซึ่งพบเป็นแหล่งที่พบเยอะมากนะครับเยอะมากกว่าเมืองโบราณอื่นในวัฒนธรรมเดียวกันในช่วงสมัยเดียวกันด้วยนะครับซึ่งพบได้หลากหลายเลยนะครับธรรมจักรที่พบในของนครปฐมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะครับซึ่งก็เช่นเดียวกับแหล่งอื่นได้เช่นกันนะครับแต่ว่าบางที่เนี่ยก็พบลักษณะพิเศษด้วยนะครับเช่นธรรมจักรวัดเสน่ห์นะครับซึ่งก็จะมีลักษณะที่พิเศษมากกว่าที่อื่นเลยคือการเจาะช่องโปร่งนะครับเนี่ยที่ชิ้นอื่นเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะธรรมจักรแบบทึบนะครับก็คือลักษณะที่ไม่ได้มีการเจาะช่องโปร่งแต่ว่ามีการสลักให้เหมือนเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะครับที่มาของธรรมจักรเนี่ยนะครับต้องบอกผมว่าจริงๆแล้วมาจากกงล้อนะครับกงล้อเป็นกงล้อรถหรือกงล้อเกวียนนี่แหละนะครับเป็นลักษณะเด่นของธรรมจักรอยู่แล้วเป็นที่มานะครับซึ่งก็แหล่งไอเดียความคิดเหล่านี้นะครับก็มาจากทางอินเดียว่าทำของอินเดียเนี่ยนะครับก็มีการใช้กงล้อเนี่ยนะครับหรือล้อรถพวกนี้นะครับมันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของราชรถหรือเกวียนก็ตามซึ่งหมายถึงการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าการหมุนไปข้างหน้านะครับดังนั้นเนี่ยธรรมจักรเนี่ยก็หมายถึงพระธรรมที่หมุนไปข้างหน้าจึงเป็นเรื่องของการเผยแผ่พุทธศาสนานั่นเองนะครับที่มีการเผยแผ่ไปยังที่ต่างๆถ้าเราสังเกตดูเนี่ยครับจะพบว่าในประวัติศาสตร์ของอินเดียเนี่ยนะครับในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชก็มีการสร้างเสาธรรมจักรด้วยซึ่งหมายถึงการเผยแผ่พุทธศาสนานั่นเองนะครับก็หมายถึงว่าเขาอิงกับการเป็นล้อรถหรือการเป็นชิ้นส่วนของล้อราชรถล้อเกวียนที่หมายถึงการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยนะครับธรรมจักรเนี่ยนะครับนอกจากจะหมายถึงลักษณะของเทียบเคียงได้กับการเป็นล้อรถที่หมายถึงการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับธรรมจักรลักษณะวงกลมแบบเนี้ยมันยังสัมพันธ์กับเรื่องของดวงอาทิตย์ด้วยนะครับที่ลักษณะวงกลมแล้วก็มีรัศมีเนี่ยแฉกเป็นว่าเป็นเส้นเนี่ย
ออกไปทุกทิศทุกทางนะครับซึ่งก็หมายถึงการแบบว่าเป็นการเปล่งรัศมีหรือเรื่องของการแสดงอำนาจเนี่ยออกไปทุกทิศทุกทางด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยทำมาจากบางชิ้นจึงมีการสลักรูปพระสุริยะไว้ด้วยเช่นกันมันสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับของพวกนี้ด้วยนะครับปัจจุบันนะครับในธงของสำนักพุทธเนี่ยสำนักพุทธศาสนาเนี่ยของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็มีการใช้สัญลักษณ์ธรรมจักรเนี่ยนะครับอยู่บนธงด้วยนะครับซึ่งก็หมายถึงการเผยแผ่พุทธศาสนาด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ก็โรงเรียนวัดธรรมศาลาเนี่ยนะครับคือก่อตั้งโดยหลวงพ่อน้อยผมจำพศแน่นอนไม่ได้แล้วแต่ว่าท่านมีดำริที่จะสร้างและท่านก็และโรงเรียนนี้ก็คือสร้างโดยหลวงพ่อน้อยด้านหลังชื่อโรงเรียนเลยมีชื่อว่าหลวงพ่อน้อยอุปถัมภ์ครับเพราะว่าหลังจากท่านหลวงพ่อน้อยท่านเสียเนี่ยก็คือเจ้าอาวาสรูปต่อมาก็ช่วยกันดูแลช่วยกันอุปถัมภ์โรงเรียนเลยมาเราอยู่ในชุมชนนะมันก็จะเป็นการพึ่งพากันของบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนเราก็จะมีพาเด็กมาทำกิจกรรมในงานบุญหลายๆงานนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเข้าพรรษาออกพรรษางานวัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้มีส่วนร่วมกับวัดเด็กๆก็จะมีทั้งการเข้ามาเรียนรู้ครับก็เพราะว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยในวัดของเราเนี่ยมีโบราณสถานนะครับซึ่งคือเจดีย์ตั้งแต่สมัยทวารวดีเนี่ยก็จะมีเด็กๆเนี่ยเข้ามาศึกษาหาความรู้แล้วก็มีเข้าค่ายธรรมะปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำบุญตักบาตรแล้วก็ร่วมพิธีกรรมต่างๆของวัดนะครับคือผมเนี่ยสอนสังคมวิชาสังคมวิชาประวัติศาสตร์นะครับก็จะต้องโคกันอยู่แล้วอย่างบางทีพาเด็กมาก็จะเรียนเชิญพระในวัดเนี่ยเป็นวิทยากรหรือหลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นวิทยากรในการให้ความรู้กับเด็กๆเกี่ยวกับตำนานประวัติความเป็นมาของวัดของเจดีย์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเจดีย์เนี่ยมันมีมาก่อนวัดด้วยซ้ำไปก็ด้วยความที่ว่าเป็นพระในชุมชนนะเป็นวัดในชุมชนพระในชุมชนเนี่ยแล้วเมื่อก่อนท่านมีเกี่ยวกับมีความเข้มขลังทางด้านเมตตาด้านอะไรอย่างเงี้ยด้านแคล้วคลาดอย่างเงี้ยซึ่งจะอยู่ในยุคเดียวกับหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมอย่างเงี้ยแล้วกลายว่าคนในชุมชนเด็กเล็กเด็กแดงอะไรกันก็ห้อยแต่หลวงพ่อน้อยแล้วนี่ปุ๊บก็คือเหมือนว่าพอคนในชุมชนก็จะห้อยแต่วัดในชุมชนอยู่แล้วครับแต่เพียงแต่ว่าหลวงพ่อน้อยท่านดังในระดับประเทศด้วยแค่นั้นเองก็จริงๆการรักษาการอนุรักษ์โบราณสถานมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยคือเด็กก็ต้องมีความสนใจในระดับหนึ่งผู้สอนหรือผู้ที่รู้เนี่ยก็ต้องแบบช่วยกันเขาเรียกอะไรช่วยกันแบบปลูกฝังช่วยกันเติมข้อมูลที่ถูกต้องให้กับเด็กๆเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบช่วยกันดูแลหรือรักษาอย่างถูกต้องครับบางคนแบบฉันอยากรักษาโบราณสถานนี้ไว้แต่ว่าดูแลผิดหลักดูแลไม่ถูกวิธีบูรณะไม่ถูกวิธีมันก็เท่ากับเป็นการทำลายไปในตัวด้วยเราสังคมเราเป็นสังคมแบบชาวบ้านต่างจังหวัดเนาะชาวบ้านก็ค่อนข้างจะมีความผูกพันกับวัดโดยธรรมชาติตั้งแต่รุ่นโบราณผ่านมาถึงแม้ยุคปัจจุบันด้วยสภาพทางสังคมที่ต้องไปประกอบอาชีพที่ทำให้หาบ้านแต่ชาวบ้านก็ยังมีความผูกพันยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่พึ่งทางจิตใจของชาวบ้านโดยเฉพาะวัดของเราเนี่ยเราก็จะมีหลวงพ่อน้อยอินทสโรเป็นเหมือนกับศูนย์รวมจิตวิญญาณของชาวบ้านที่นี่ชาวบ้านก็จะมาทำบุญกันทุกวันพระโดยปกติวันพระก็จะมาทำบุญเข้าวัดทำบุญกันอยู่เป็นปกติวันพระแล้วก็ในช่วงกิจกรรมการงานของวัดแต่ละกิจกรรมชาวบ้านก็จะเข้ามาวัดมาช่วยงานวัดเรายังมีภาพของชุมชนโบราณอยู่เราวัดมีงานชาวบ้านมาช่วยกันล้างจานช่วยกันตัดหญ้าทำสมาธิวัดเรายังมีภาพเหล่านี้อยู่ในชุมชนของหมู่บ้านของเราชาวบ้านของเรามีความเคารพความศรัทธาในหลวงพ่อน้อยมากทุกๆวันตอนเช้าเย็นๆเราเห็นภาพชาวบ้านที่อาหารมาไหว้ศิลสังขารหลวงพ่อมาทำบุญมาตักบาตรที่จุดที่หลวงพ่ออยู่นี้เป็นเรื่องปกติที่เราจะเห็นภาพจนชินตาเราถามว่าชาวบ้านมีความเชื่ออะไรบ้างที่สุดศรัทธาอะไรมากที่สุดในวัดนี้ในอารามนี้เอาเข้าจริงๆแล้วก็ตอบปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือจะมีความศรัทธาในหลวงพ่อน้อยอินทสโรไม่ว่าจะสุขจะทุกข์อะไรก็จะมาจุดธูปมาขอพรมาบอกมากราบหลวงพ่อนี่คือความเชื่อของชุมชนของชาวบ้านที่นี่